Bearded Dragon 1 ตัวนะครับผมว่าสามารถไปได้ที่หลักแสนเลยเวลาดูเพศนะครับต้องทำอย่างนี้ครับตัวนี้ตัวผู้ฮะผมล้อเล่นไข่บางชุดก็เล็กบางชุดก็ใหญ่แต่ว่าขนาดของไข่ไม่ได้บ่งบอกถึงขนาดของตัวดีไซน์เป็นกระจกแบบนี้ฮะอย่างเงี้ยที่ต้องทำแบบนี้คือเคยเกิดแบบขโมยแต่ว่าเอาตรงๆนะถ้าจะเอากันแบบตั้งใจมาเอาผมก็จนปัญญานะเชื่อว่ามีคนให้ค่ามันมากพอที่จะทุ่มเงินแบบ 3,000 4,500 US 5,000 US ได้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับในมุมมองของผมมีความรู้สึกว่ามันคืองานศิลปะที่ขึ้นอยู่กับจินตนาการของศิลปินบรีดเดอร์เนี่ยหรือผู้เพาะพันธุ์เนี่ยทำหน้าที่ไม่ต่างจากศิลปินเลยแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราอยากจะจินตนาการมันออกมาในรูปแบบไหนพอเรามีจินตนาการเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดความหลากหลายเป็นวาไรตี้ขึ้นเรื่องของสีเนี่ยขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละบุคคลละบางคนเนี่ยชอบสีแดงเพราะว่ามันทำได้ยากมันก็เลยมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงเป็นที่นิยมบางคนบอกว่าแดงไม่ชอบเหลืองบางคนบอกว่าชอบส้มบางคนบอกชอบขาวมากกว่ามันตัดสินกันได้ยากมากเลยว่าอะไรคือตัวกำหนดมูลค่าของมันจริงๆว่าอันไหนควรถูกอันไหนควรแพงมันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างมากเลยครับถ้าในทางกลยุทธ์แล้วเนี่ยครับผมใช้คำว่ายิ่งแดงยิ่งแพงแล้วกันเพราะว่าแดงเนี่ยมันเป็นเหมือนกับความท้าทายของบรีดเดอร์หรือนักพัฒนาที่จะทำยังไงให้มันแดงขึ้นมันก็จะมีแดงหลายเลเวลมากเลยคือตั้งแต่ regular red นะครับเป็น super red มี blood red มี dark red เกิดขึ้นมานะครับก็เป็นความหลากหลายก็เป็นความท้าทายใหม่ๆที่บรีดเดอร์เนี่ยก็อยากจะเอามาเก็บสะสมเป็นคอลเลคชันของตัวเองฮะอย่างโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนสีเหลืองนะครับอันนี้ตัวสีเหลืองก็มีตัวนี้หลุดออกมาตัวหนึ่งซึ่งคนละข้อกันแต่ว่าไซส์ใกล้เคียงกันเราก็เลยเอามาไว้ด้วยกันนี้ก็จะเป็นขาวที่เรียกว่าซีโร่นะครับซีโร่ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะฮะสีส้มตัวนี้ก็เป็นสีแดงสังเกตดูมันก็จะค่อนข้างแดงผมผ่านประสบการณ์ในการบรีดสีแดงประสบความสำเร็จแล้วสีขาวเราก็ทำได้สีเหลืองเราก็ทำได้แล้วมันก็มีสีที่ท้าทายที่เรากำลังทำอยู่คือเราอยากจะทำสีเขียวให้ได้เราก็เลยเลือกที่จะแบบเอาตัวที่มันเหลืองอ่อนไปทั้งเขียวมาผสมกันปีแล้วแล้วเราก็คิดว่าอีก2ปีเราจะได้เห็นเบียร์ดราก้อนเป็นสีเขียวจริงๆได้ล่าสุดเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาคนไทยนะฮะสามารถทำเบียร์ดราก้อนที่ชื่อว่า Thunderbolt ได้ก็คือเป็นเบียร์ดราก้อนที่มีเส้นแถบที่เหมือนกับเป็นสายฟ้าเป็นเส้นตรงกลางหลังแบบนี้แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พิสูจได้ว่ามันเป็นเจเนติกก็คือมันสามารถส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้มันกลายเป็นว่าไทยเนี่ยเริ่มมีบทบาทในวงการเบียร์ดราก้อนโลกนะตรงนี้เป็นโซนที่เราเอาไว้สำหรับเอามาอาบแดดนะฮะให้สัตว์เลี้ยงของเราหรือว่ากิ้งก่าของเราเนี่ยครับได้อาบแดดได้อาบน้ำตรงนี้นี่ตรงนี้คือที่อาบน้ำนะฮะพออาบน้ำเสร็จปุ๊บทำความสะอาดเสร็จปุ๊บมาอาบแดดตรงนี้พออาบแดดเสร็จปุ๊บตรงนี้ปุ๊บเราก็ยกกลับเข้าไปในที่ห้องของเราเดี๋ยวผมมีตัวอย่างห้องนี้ให้ดูครับอันนี้เรียกว่าเป็นห้องผสมพันธุ์นะครับเราก็จะเอาพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมาเข้าด้วยกันในห้องนี้ซึ่งเราก็จะจับคู่เป็นคู่ไปฟังก์ชันต่างๆเนี่ยครับมันถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับการดูแลอย่างดีแล้วนะครับเป็นห้องที่ผมทดลองว่ามันเป็นระบบปิดได้ 100% ตรงนี้ครับเป็นแผงวงจรที่เอาไว้ควบคุมไฟพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถ้าเกิดสมมติว่าอากาศร้อนเกินไปคือไฟร้อนจะดับถ้าอากาศมันเริ่มเย็นหน่อยไฟร้อนมันก็จะติดอัตโนมัติแล้วก็ตั้งไทม์เมอร์ไว้เดี๋ยวมันจะปิดเองของมันฮะตามเวลาที่กำหนดซึ่งถ้าเกิดสมมติเป็นช่วงไหนที่มีฝนหนักมากๆเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ครับเป็น dehumidifier คือเป็นเครื่องดูดความชื้นควบคุมความชื้นภายในห้องนี้นะครับอากาศ
สามารถใช้พัดลมตัวนี้ครับทำให้มันเกิดอากาศสะอาดหมุนเวียนเข้ามาแล้วก็ถ่ายเทออกข้างนอกได้เลยแล้วก็ในกรณีที่เป็นหน้าหนาวนะครับเราสามารถปิดประตูปิดม่านแล้วก็เปิดแอร์แล้วก็ให้เบียร์ดราก้อนเนี่ยครับได้จำศีลบรีดเดอร์ตามภาษาเขาเลยก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนึ่งจะต้องมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนละเพื่อที่เราจะคาดหวังว่าลูกเขาจะแข็งแรงเติบโตต่อไปเนาะสองก็เป็นตัวที่เราคิดว่าสีสันแพทเทิร์นหรือเจเนติกเขาเนี่ยตรงกับใจที่เราจะเอาไปพัฒนาต่อยอดฮะสิ่งมีชีวิตเนี่ยทุกคนในวงการสัตว์ทราบดีกันอยู่แล้วว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับว่าเราจะไม่เจอการเจ็บป่วยหรือไม่เจอการตายเลยนะฮะเราต้องทำใจยอมรับสิ่งนี้ให้ได้ซะก่อนเราถึงจะมุ่งเน้นไปหาความมั่นคงที่เรียกว่าทำอย่างไรให้เราลดความเสียหายลดความเสี่ยงได้มากที่สุดมันก็กลับมาสู่การเตรียมความพร้อมของฟาร์มหรือการส่งเสริมสนับสนุนเวลแฟร์ของสัตว์ให้มีสุขภาพพลานามัยสวัสดิภาพที่ดีถูกต้องเหมาะสมต่อไปฮะนี่ตรงนี้ไข่อยู่นี่ฮะอันนี้คือเตรียมไว้จะสังเกตได้ว่าเนี่ยพอเราเปิดไข่มาปุ๊บมันก็จะมีทั้งไข่ที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็บางอันก็มีร่องรอยที่มันเสียไปอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยเสียแล้วแน่นอนไม่มีเชื้อเดินต่อมันก็จะฟองมันก็จะสีมันจะออกเหลืองๆซึ่งลักษณะของตัวอื่นเนี่ยมันก็จะออกเป็นสีขาวแล้วก็ใสแล้วก็มีแบบเชื้อแดงๆเดินอยู่แต่ว่าโดยปกติเขาห้ามไปยุ่งกับมันอย่าไปจับมันพลิกไม่ได้พลิกเดี๋ยวไข่เชื้อเสียโดยปกติเราจะพยายามฟักให้อุณหภูมิเย็นๆหน่อยเพื่อที่ว่ามันจะได้อยู่ในไข่ได้นานที่สุดไม่ต้องรีบออกมาถ้ารีบออกมาเนี่ยมันจะอ่อนแอฮะมันจะส่วนใหญ่มันจะอ่อนแอมีความเข้าใจว่าถ้าเกิดสมมติว่าน้ำหนักของเบียร์ดราก้อนเกิน300 กรัมก็คือผสมได้ซึ่งจริงแล้วจากประสบการณ์ผมเนี่ยผมคิดว่ามันไม่แน่เสมอไปคือความเจริญเติบโตเต็มวัยมันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยน้ำหนักมันถูกกำหนดด้วยอายุหรือน้ำหนักบวกอายุเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าโตเต็มวัยจริงผมว่าประมาณปีครึ่งก็คือจะเป็นตัวโตเต็มวัยแล้วเลยปล่อยเขาโตไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยผสมเขาตอนที่เขาหยุดเจริญเติบโตแล้วสักพักหนึ่งไม่โตต่อแล้วค่อยผสมเพราะว่าการผสมพันธุ์ก่อนวัยสมควรมันมีผลเสียกับร่างกายก็คือว่าเวลาตัวเมียฟอร์มไข่เนี่ยครับมันใช้แคลเซียมสูงมากซึ่งมันมีผลทำให้ตัวเมียอาจจะไม่เจริญเติบโตต่อนะครับก็จะทำให้เล็กลงเรื่อยๆปีที่ผ่านมาคือปี 2021 เนี่ยเราส่งออก Bearded Dragon ไปทั้งสิ้นมากกว่า 10,000 ตัวแน่นอนฮะปัญหาก็มีนะก็มีคนสงสัยว่าแล้วมันจะเป็นด้วยมีจำนวนขนาดนี้มีเงินเข้ามาขนาดนี้คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีสรรพากรอะไรยังไงได้ไหมเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยเรื่องนี้แต่ว่าเราทำถูกต้องครับเราทำถูกต้อง 100% คือเรามีรูปแบบของลูกฟาร์มที่ชัดเจนเราจดทะเบียนบริษัทชัดเจนเราเสียภาษีถูกต้องทำบัญชีถูกต้องชัดเจนแล้วเราก็ยินดีที่เราจะช่วยสนับสนุนสิ่งนี้กับรัฐฮะโดยที่เราเต็มใจมากๆครับที่จะสร้างสิ่งนี้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับกับธุรกิจอื่นๆครับผมถ้าเราพูดถึงคำว่า breeder หรือผู้เพาะพันธุ์เนี่ยนะครับความหมายมันก็คือใครก็แล้วแต่ที่เอาสัตว์ชนิดเดียวกัน2ตัวมาผสมกันได้เกิดเป็นไข่ฟักออกมาเป็นตัวได้คุณคือ breeder ละเพราะฉะนั้นการที่จะเป็น breeder เนี่ยมันง่ายฮะแต่การจะเป็น breeder ที่ดีเนี่ยผมว่าต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงมากเขาต้องยอมรับเงื่อนไขที่ว่าถ้าเขามีผลผลิตแล้วไม่มีตลาดรองรับเนี่ยเขายังสามารถที่จะเลี้ยงดูแล้วก็เก็บพ่อแม่พันธุ์หรือลูกสัตว์เลี้ยงของเราต่อไปได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าวันหนึ่งคุณขายไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยถามว่าคุณจะทำอย่างไรกับผลผลิตที่มันกินทุกวันมันมีค่าใช้จ่ายทุกวันมันสามารถเจ็บป่วยได้คุณมีเงินมากพอที่คุณจะเอาไปรักษาไหมเราพร้อมไหมที่จะจัดระบบให้ถูกต้องเราพร้อมไหมในเรื่องของเวลาเราพร้อมไหมที่ในเรื่องของใจสภาพครอบครัวเราสนับสนุนหรือเปล่าสมมติว่าผมบอกว่าเฮ้ยสัตว์ตัวนี้มันเลี้ยงง่ายนะคุณเอาไปเถอะอยากจะขายเหลือเกินไม่บอกข้อมูลไม่บอกความเป็นจริงทุกอย่าง
เข้าไปเลี้ยงแล้วก็ทำตายเพราะเขาไม่รู้จักธรรมชาติมันคุณจะตอบเขาไหมว่ามันเลี้ยงได้แล้วถามว่าถ้าเกิดเราผ่านอุปสรรคนั้นไปได้เราพิสูจน์ตัวเองไปได้แล้วเนี่ยมันก็มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณตอบคำถามตัวคุณเองให้ได้ก่อนที่จะไปมองว่าเราจะเพาะพันธุ์เราอยากได้เงินจะได้ไม่ต้องเลยเลี้ยงให้รอดก่อนทำให้มันดีซะก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือมันตามมาเองอันนี้คือการปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องแล้วมันจะต่อไปได้อย่างยั่งยืนครับ